ผมได้พูดถึงคุณสมบัติของ Fujifilm X-H1 ไปแล้วนะครับซึ่งจุดเด่นๆของ Fujifilm X-H1 นะครับจะอยู่ที่ระบบการโฟกัสที่รวดเร็วมากตัวบอดี้ที่มีซีลแล้วก็มีขนาดใหญ่ที่เราจับถนัดได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ฟังก์ชันวิดีโอที่มันครบเครื่องมากขึ้นแล้วก็แยกโหมดการทำงานออกมาต่างหากนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาลองใช้ Fujifilm X-H1 ด้วยกันว่าเวลาใช้งานภาคสนามจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเวิร์กขนาดไหนครับพอได้ Fujifilm X-H1 มานะครับผมรีบไปที่น้ำตกคลองลานนะครับน้ำตกคลองลานเนี่ยเป็นน้ำตกที่ใหญ่มากแล้วก็มีน้ำเยอะมากสวยมากเราไปครั้งที่3นะครับถึงจะประสบความสำเร็จในการถ่ายรูปน้ำตกคลองลานปัญหาของน้ำตกคลองลานก็คือมีคนเยอะมากแล้วก็ละอองน้ำเนี่ยเยอะมากทำให้น้ำเนี่ยมันซัดเข้ากล้องตลอดผมถ่ายภาพเนี่ยเช้าจะหลดเย็นเลยนะครับกล้องเนี่ยเปียกโซกไปหมดเช็ดกันหลายรอบเวลาถ่ายนะครับก็มีใช้ฟิลเตอร์ PL ในการตัดแสงซ้อนที่ใบไม้มีใช้ฟิลเตอร์ ND เพื่อลากน้ำนะครับผมต้องจบภาพ JPEG ให้ได้นะครับเพราะว่าไม่สามารถ convert raw ไฟล์ได้แล้วก็ไฟล์ JPEG จะถูกส่งไปเป็นภาพตัวอย่างที่ญี่ปุ่นดังนั้นเนี่ยต้อง control ทุกอย่างให้จบในตัวกล้องให้ได้ใช้โหมด Velvia แล้วก็ดึงสีดึงรายละเอียดส่วน Shadow Dynamic Range เนี่ยกว้างกว่าตัว X-T2 แล้วก็ทำให้ผมสามารถคุมภาพได้ง่ายโดยเฉพาะเวลาคุมไฮไลท์โดยใช้ Dynamic Range 400% เวลาถ่ายรูปที่มีระยะฉากหน้าใกล้มากๆเนี่ยความเป็น APS-C size ทำให้ Depth of Field เนี่ยค่อนข้างเยอะก็ถ่ายภาพเดียวจบได้นะครับคุมชั้นลึกอยู่ไม่ต้องทำ stackเราไปต่อที่ดอยอินทนนท์นะครับในช่วงของปลายฝนก็ทะเลหมอกไม่ค่อยสวยมากนักนะครับแล้วก็ฟ้ายังไม่ค่อยเคลียร์ผมเลยถ่ายภาพทำแลปส์ของเมฆเคลื่อนเอาไว้ตอนเช้าที่จุดชมวิว X-H1 มีฟังก์ชันทำแลปอยู่ในตัวนะครับเราสามารถที่จะใช้ฟังก์ชันในตัวกล้องเนี่ยจัดการกับทำแลปส์ได้เลยแต่ว่าเราจะได้เป็นภาพนิ่งนะครับไม่ได้ต่อเป็นมูฟวี่เราไปเดินที่อ่างกาหลวงนะครับโชคดีมากก็คือมีเห็ดเล็กๆซึ่งเล็กมากนะครับผมก็ใช้ Fujifilm X-H1 กับเลนส์มาโคร80 มิล f2.8 ตัวใหม่ที่เพิ่งออกมาโดยตอนถ่ายเนี่ยเน้นที่เห็ดแล้วก็โบเก้ที่ด้านหลังนะครับเป็นแสงลอดใบไม้ออกมาใช้ฟังก์ชันขยายโฟกัสมาที่ 100% ร่วมกับระบบออโต้โฟกัสนะครับผมใช้จุดโฟกัสเล็กสุดในการโฟกัสที่เห็ดแล้วก็บางทีก็โฟกัสที่ตัวแมลง X-H1 เนี่ยโฟกัสได้แม่นขึ้นจาก X-T2 เฉียบขาดขึ้นแล้วก็เวลาขยายภาพ 100% ก็ยังสามารถออโต้โฟกัสได้นะครับส่วนใหญ่ผมจะปรับไปที่แมนนวลแล้วก็กดปุ่ม AFL ให้กล้องออโต้โฟกัสให้แล้วก็ขยายภาพ 100% ดูความชัดจอที่พับได้นะครับก็ช่วยให้ทำงานได้สะดวกมากขึ้นเพราะว่าเราตั้งกล้องแทบจะติดพื้นเลยแล้วก็ผมต้องการเก็บด้านล่างของเห็ดนะครับเพราะว่าด้านบนเนี่ยมันจะเป็นภาพที่ชินตาอยู่แล้วนะครับด้านล่างมันจะสวยกว่าแล้วก็ในบางช่วงมันมีแสงอาทิตย์สาดมานะครับก็ได้เห็ดแบบสว่างปิ้งออกมาเหมือนเห็ดเรืองแสงเลยโปรเจกต์ของ X-H1 ครั้งนี้ของผมเนี่ยคือการถ่ายแลนด์สเคปเมืองไทยนะครับผมไปที่น้ำหนาวเพื่อจะถ่ายทะเลหมอกตรงหุบด้านหน้านะครับกับพระอาทิตย์ขึ้นแต่ว่าโชคไม่เข้าข้างนะครับก็ยังไม่ได้ทะเลหมอกแต่ว่าได้พระอาทิตย์สวยทีเดียวผมใช้ฟังก์ชัน Shadow นะครับในการดึงรายละเอียดส่วนมืดแล้วก็ปรับโหมดสีเป็น Velvia ไฮไลท์ลบนะครับ Color บวกเพื่อให้ภาพเนี่ยมีรายละเอียดสูงสุดแล้วก็ให้สีสันเนี่ยสดใสที่สุดตอนคืนนะครับก็ลองถ่ายภาพดาวหมุนที่จุดชมวิวโดยใช้เลนส์ 35 f1.4 นะครับเก็บภาพดาวผมตั้งกล้องภาพยิงประมาณ2นาทีนะครับตัว X-H1 เนี่ยมี Noise แล้วก็ Hot Pixel ที่ดีขึ้นจาก X-T2 นะครับเวลาเราเปิดรับแสงนานๆใช้ ISO สูงหรือว่าถ่ายดาวเนี่ย
จะเห็นได้ชัดว่าตัว Hot Pixel กับ Noise เนี่ยลดลงจากตัว X-T2 ซึ่งอันนี้น่าจะมาจากการระบายความร้อนที่ดีขึ้นของตัวกล้องไปที่ทุ่งแสลงหลวงนะครับฟ้าระเบิดตอนเช้าสวยมากนะครับแต่ไม่มีทะเลหมอกด้านหน้าก็ใช้ฟังก์ชันของ Highlight Shadow ก็ยังเอาไม่อยู่นะครับต้องใช้ฟิลเตอร์ครึ่งซีกช่วยด้วยนะฮะแต่ว่าภาพมานี่สีสันสดใสมากๆนะครับก็โหมดเวีย Highlight -2 Shadow -2 ร่วมกับฟิลเตอร์ Graduate ครึ่งซีกนะครับปฏิบัติการตามหาทะเลหมอกไม่จบนะครับเรายังไปที่บ้านจ่าโบเพื่อไปถ่ายทะเลหมอกนะครับก็คราวนี้ได้สมใจนะครับมีทะเลหมอกยามเช้าแล้วก็ได้พระอาทิตย์ขึ้นมาด้วยผมถ่ายภาพตั้งแต่ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นนะครับลากชัตเตอร์เนี่ย30 วินาทีที่ ISO 200นะครับก็ภาพอย่างเนียนกริปนะครับไม่มี Hot Pixel หรือ Noise มารบกวนส่วนดีเทลเนี่ยสบายมากนะครับ Dynamic Range ของ XH1 สามารถเอาอยู่ได้สบายมาแม่ฮ่องสอนทั้งทีนะครับผมอดไม่ได้ที่จะแวะถ้ำน้ำลอดนะฮะไปรอบนี้เนี่ยถ้ำพึ่งน้ำลดลงไปนะครับก็ด้านในเนี่ยน้ำท่วมหมดนะฮะจะสวยมากเวลาที่เราถือตะเกียงเดินนะครับก็จะลากเส้นแล้วก็ได้แสงสะท้อนน้ำเห็นภาพสะท้อนผนังของถ้ำเนี่ยลงไปที่น้ำด้วยนะครับผมใช้เลนส์10-24 กับ XH1 นะครับแล้วเปิดรับแสงเนี่ยนานถึง2 นาทีในการถ่ายภาพ1 ภาพอย่างที่บอกไม่สามารถต่อภาพได้นะครับต้องลากทีเดียวเอาให้อยู่จุดที่ดีมากก็คือเรื่องการโฟกัสของ XH1 นะครับมันสามารถโฟกัสได้ที่ EV ต่ำลงแล้วก็การมองเห็นภาพในช่องมองภาพเนี่ยมีความชัดเจนมากขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาเราโฟกัสในที่มืดเนี่ยมันจะทำงานได้ง่ายขึ้นเยอะมากโดยไม่ต้องใช้ไฟฉายเนี่ยส่องเข้าไปช่วยเลยแต่บางภาพเนี่ยต้องถ่ายเป็นแอคชั่นก็ต้องใช้ ISO สูงไปถึง 25,000 หรือ 12,800 นะครับเพื่อหยุดความเคลื่อนไหวซึ่งที่ ISO สูงขนาดนั้นแน่นอนมันมี noise แน่ๆนะครับแต่ว่า noise เนี่ยไม่น่าเกลียดแล้วก็ยังให้ความคมชัดที่ดีมากผมกลับกรุงเทพนะครับแวะถ่ายภาพดงตาลที่ปทุมหลังโชว์รูมนิสสันนะครับได้แสงสะท้อนเมฆยามเช้าเสียดายนิดนึงตรงที่ว่าฟ้าระเบิดไม่สวยนะครับฟ้าค่อนข้างจะสีทึมๆสีสันค่อนข้างแย่แต่ว่าก็ใช้ไวท์บาลานซ์แบบแมนนวลปรับตั้งเองนะครับแล้วก็ชิปสีเป็นทางม่วงแดงนิดนึงใช้โหมดเวียบวกสีนะครับแล้วก็เพิ่มคอนทราสต์บวกชาร์โดว์บวกไฮไลท์ขึ้นไปเพื่อให้ภาพเนี่ยมันดูจัดจ้านแล้วก็มีคอนทราสต์มีมิติมากขึ้นภาพที่ได้อย่างกับภาพที่ตกฟ้าระเบิดเลยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเทาทั้งภาพเลยเป็นการเล่นกับฟังก์ชันที่ตัวกล้องของ XH1 ล้วนๆนะครับแวะไปทุ่งทานตะวันที่ลพบุรีซึ่งทานตะวันบานแบบ 100% พอดีนะครับตรงวัดเขาจีนแลตอนถ่ายเนี่ยเล่นยากตรงที่ว่าผมถ่ายใกล้แล้วก็ลมมันพัดแรงมากนะครับดอกทานตะวันเนี่ยเคลื่อนเป็นฟุตเลยเราไม่สามารถที่จะโฟกัสแล้วก็ถ่ายได้นะครับเพราะโฟกัสชัดปุ๊บเนี่ยดอกทานตะวันมันเคลื่อนออกแล้วมันก็จะทำให้ถ่ายออกมาเนี่ยไม่ชัดแล้วการถ่ายใกล้แบบนี้เนี่ยเดปมันไม่ได้เยอะอยู่แล้วผมเลยต้องเปลี่ยนมาเป็นโหมดโฟกัสแบบ continue เป็นโซนนะครับตั้งเอาไว้ที่ดอกทานตะวันใช้เลนส์10-24 XH1 เนี่ยโฟกัสได้ฉลาดขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนะครับในระบบ AFC มันก็จิกทานตะวันนะครับตามติดทานตะวันโยกมาหน้าโฟกัสตามมาหน้าทานตะวันโยกไปหลังก็โฟกัสตามไปหลังผมอาศัยระบบ continue focus นะครับแล้วก็ถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะฮะผลปรากฏว่าภาพทานตะวันเนี่ยชัดเกือบทั้งหมดเลยนะครับงั้นใครบอกว่าใช้โฟกัสซิงเกิลถ่ายภาพวิวนี้อาจจะไม่ใช่นะครับสำหรับเคสนี้
ผมแวะไปที่ถ้ำใหญ่น้ำหนาวนะครับไม่ได้มาถ้ำนี้นานแล้วนะฮะอยากจะปีนไปที่ด้านบนผมถ่ายรูปโดยการตั้งกล้องอยู่ด้านบนของถ้ำนะครับแล้วผมก็วิ่งลงไปด้านล่างเอาไฟฉายส่องมาที่กล้องหน่อยเพื่อให้เกิดเป็นจุดสนใจขึ้นมาเวลาขยายภาพนี้นะจะสะใจมากเราดูรูปใหญ่เนี่ยเราจะเห็นรายละเอียดแบบยิบเลยนะครับผมใช้ ISO 800นะครับจนถึง1,000ในการถ่ายรูปเพราะว่าตัวเองเนี่ยจะเคลื่อนต้องการให้ตัวเองเนี่ยมีความคมชัดนะครับปกติจะใช้ ISO ประมาณ200ซึ่งชัตเตอร์มันจะนานอยู่ประมาณ30วินาทีซึ่งมันไม่สามารถยืนนิ่งๆได้นะครับจำเป็นที่จะต้องใช้ ISO สูงภาพออกมายังเนียนกริปแล้วก็ได้ความคมชัดที่ดีมากปีนี้ผมอดขึ้นดอยหลวงเชียงดาวนะครับปีนี้เลยเป็นโอกาสดีเอา Fujifilm X-H1 เนี่ยขึ้นไปดอยหลวงเชียงดาวด้วยนะครับก็จัดเต็มไปทั้งตัวกล้องแล้วก็เลนส์ใครขึ้นเชียงดาวจะรู้ว่ามันค่อนข้างเหนื่อยและหนักนะครับถ้าขนอุปกรณ์ไปเยอะมากกล้องตัวใหญ่มากเนี่ยก็เหนื่อยสาหัสอยู่เหมือนกันวันแรกโชคดีมากครับไปถึงเนี่ยได้แสงสาดที่ยอดดอยสามพี่น้องนะครับแต่ว่าคอนทราสต์เนี่ยจัดมากผมต้องใช้ฟังก์ชันไฮไลท์-2 Shadow -2 แล้วก็บวกคัลเลอร์โหมดเวียในการดึงรายละเอียดแล้วก็ยังให้ภาพมีสีสันจัดจ้านอันนี้เป็นมุกประจำที่ใช้แล้วก็ใช้ไวบาลานซ์เนี่ยฮะเข้ามาช่วยด้วยมีบางจุดที่เราใช้80-3.8 มาโครถ่ายวิวอย่างเช่นภาพพระอาทิตย์ขึ้นทางฝั่งตรงข้ามของยอดดอยสามพี่น้องนะครับก็จะเป็นทะเลหมอกไหลเอื่อยๆมานะครับจุดนี้เนี่ยผมให้ฉากหน้าเนี่ยเป็นสีดำเป็นแนวเขาแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นแนวขาวที่ไกลออกไปนะครับมันจะดูฟ้าๆแล้วก็เกิดมิตินิดนึงถ้า Convert File RAW เมื่อไหร่ได้นะครับภาพนี้น่าจะดีขึ้นอีกเยอะเลยตอนคืนเราก็ถ่ายดาวนะครับเป็นช่วงพระจันทร์เต็มดวงพอดีดาวเลยไม่อลังการเท่าไหร่แต่ว่าได้วิวกับแสงจันทร์ด้วยถ่ายที่ชัตเตอร์นาน2นาทีนะครับแล้วก็เปิด Noise Reduction ลอง Exposure Noise Reduction เอาไว้ไฟเนียนกริปนะครับแล้วก็ได้ความคมชัดถ่ายออกมานี่นึกว่ากลางวันถ้าไม่เห็นดาวแวะไปถ่ายภาพกล้วยไม้ที่รองเท้านารีอินทนนท์นะครับปกติต้องพกขาตั้งกล้องไปด้วยรอบนี้ใช้ X-H1 กับ80 มาโครถ่ายสบายเลยครับมีลมพัดเอื่อยๆมาผมใช้โฟกัสแบบ Continue AFC แล้วก็เปิดกันสั่นทั้งตัวกล้องทั้งตัวเลนส์เลยนะครับก็กันสั่นทำงานร่วมกันสามารถถ่ายนิ่งๆนะครับไม่ต้องใช้คอมเพรสเตอร์สูงนะครับรอจังหวะลมเบาๆหน่อยแล้วก็โหมด F4 ก็ช่วยให้โฟกัสตามได้ตลอดเวลาบางทีตัวเราขยื่นนะครับโฟกัสมันก็ตามจิกตลอดตัว X-H1 เวลาใช้กับ80 มาโครแล้วถ่ายภาพมาโครนี่เวิร์กมากนะครับก็จะลอง X-H1 ทั้งทีนะครับก็มันเป็นกล้องที่เน้นการถ่ายวิดีโอการถ่ายภาพเคลื่อนไหวแบบความเร็วสูงนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมมาถ่ายม้าที่เวโรนานะครับเพราะว่าที่นี่มาถ่ายบ่อยม้านะครับแล้วก็ม้าสวยคนสนิทกับคนขี่ม้าแล้วนะครับถ่ายมาเกือบชั่วโมงนึงนะครับแบตหมดไป1ก้อนผมถ่ายรูปม้าวิ่งเนี่ยนะครับใช้โหมดโฟกัสแบบ Continue นะครับตัวจุดเด่นของ X-H1 เนี่ยก็คือตัวโฟกัสเนี่ยมันถูกอัปเกรดในเรื่องของการทำงานทั้งตัวอัลกอริทึมความเร็วแล้วก็ข้อมูลนะครับภาพที่ได้เนี่ยเข้าเป้าเนี่ยมากกว่า 70% แน่ๆนะครับบางทีก็คือเข้าเป้าหมดเลยมันจะมีบางจังหวะที่มันแบบพลิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งอาจจะมีหลุดบ้างนิดนึงแล้วก็ขับเข้ามาเข้าเป้าใหม่เพราะฉะนั้นอัตราการประสบความสำเร็จของ X-H1 เนี่ยเมื่อเทียบกับ X-T2 เนี่ยมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับมันเป็นกล้องที่ต้องบอกว่าถ้าคุณจะถ่ายภาพเคลื่อนไหวตัวนี้คือ first choice ที่เหนือกว่าตัว X-T2 นะครับระบบการสั่นไหวนะครับเมื่อใช้กับ100-400เนี่ยภาพนิ่งมากแล้วก็เวลาเราแพนกล้องเนี่ยไม่มีกระตุกแบบกึกๆๆนะครับทำงานร่วมกันได้อย่างดีแล้วก็มันมีความฉลาดเวลาเราแพนเนี่ยไม่ต้องมาปรับโหมดเป็นแบบแพนนะภาพปกติอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันลุยของมันเองได้เลยนะฮะก็ตัว Fujifilm X-H1 เนี่ยนะครับจุดเด่นเลยที่ผมคิดว่า
หลายคนที่ให้ความสนใจ XH1 เนี่ยน่าจะมองประเด็นนี้ก็คือระบบการลดการสั่นไหวของกล้องนะครับซึ่งเวลาที่เราถ่ายรูปโดยใช้เลนส์ที่ไม่มีระบบลดการสั่นไหวเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้ผมถ่ายด้วยเลนส์ 35-1.4 นะครับหรือว่าตัว 56-1.2 90f2 เนี่ยมันจะเท่ากับเลนส์มีระบบลดการสั่นไหวเลยใครที่ใช้ฟูจิรู้สึกว่าเวลาใช้เทเลอย่างตัว 90f2 เนี่ยถ้ามันแบบคือชอบความคมของเลนส์ชอบคุณภาพของเลนส์แต่ว่าภาพมันสั่นทุกทีเนี่ยคราวนี้สมใจนะครับเพราะว่ามีการสั่นที่กล้องเข้ามาช่วยก็สามารถที่เราใช้เลนส์ตัวเทพๆของฟูจิได้ครบทั้งหมดซึ่งเราก็จะดึงคุณภาพของตัวไฟล์ภาพเนี่ยได้เต็มที่ด้วยนะครับหลายคนอย่างที่บอกว่าถ้ารอการสั่นของฟูจิอยู่นะครับตัวนี้จัดเต็มมาแบบสเปคเทพแล้วก็ให้ภาพที่ดีมากด้วยนะครับก็ตัว XH1 นะครับจะมี Dynamic Range ที่ดีขึ้นนะครับในทั้งไฟล์ RAW แล้วก็ไฟล์ JPEG ส่วนไฟล์ JPEG เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือโหมดสี Eterna โหมดสี Eterna ในภาพนิ่งเนี่ยจะช่วยทำให้ภาพเนี่ยดึง Shadow Detail ได้ค่อนข้างกว้างนะครับแล้วถ้าเกิดเราต้องการ Dynamic Range เพิ่มขึ้นในส่วนไฮไลท์เนี่ยเราสามารถที่จะดึง Dynamic Range ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาได้อย่างตอนนี้ผมถ่ายน้องจูนนะครับให้ตัวไฮไลท์เนี่ยมันเป็นแสงคาดอยู่ด้านหน้าแล้วก็เป็นพื้นนี้แสงด้านหน้าเนี่ยมันแรงมากนะครับคนอยู่ในเงามืดแสงอยู่ตกข้างหน้าในสว่างจ้าเลยนั้นผมก็จะใช้ตัวโหมด Eterna นะครับแล้วก็ดึง Dynamic Range มาที่ Strong ก็จะเก็บรายละเอียดส่วนด้านหน้าได้หมดเลยแล้วก็ใครมีโอกาสลองเล่นโหมดนี้นะฮะแนะนำเลยว่ามันเวิร์กมากใช้แล้วจะติดใจฮะFujifilm X-H1 นะครับมี noise ที่เนียนขึ้นจากบอดี้ที่ใหญ่ขึ้นทำให้ระบายความร้อนดีขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ตัว noise ตัว hot pixel เนี่ยดีขึ้นด้วยนะครับลองดูภาพจากเทสชาร์ตในสตูดิโอนะครับว่าเราสามารถดึง dynamic range ของตัว X-H1 เนี่ยได้ดีขนาดไหนลองดูกันนะเห็นว่าที่ ISO 200 นะครับตัว noise เนี่ยต่ำมากอยู่แล้วอันนี้เป็นปกตินะครับแล้วก็เรามาดูที่ ISO 800 จะเห็นว่าตัว noise เนี่ยก็ยังต่ำมากนะครับที่ 1,600ถือว่าทำได้ดีเลยแล้วก็ที่ ISO 1,600 เนี่ยส่วนใหญ่เวลาเราถ่ายรูปแอคชั่นนะครับรูปพวกภาพเคลื่อนไหวโดยใช้ซูมเนี่ย ISO จะอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดใช้คอมพิวเตอร์แบบสูงๆวัน1/4,000อะไรเงี้ยการใหญ่ก็จะใช้ ISO อยู่ประมาณ800นะครับถ้าใช้ f ประมาณ 5.6 ก็จะได้ภาพที่เนียนแล้วก็คมคลิปอยู่นะครับจะลองดูที่ ISO 12008 นะครับจะเห็นว่าตัว noise ดีขึ้นนะครับแล้วก็ที่ 25,600 ก็ดีขึ้นด้วยนะครับหลังจากที่ได้ใช้กล้อง XH1 มาเนี่ยระยะเวลาประมาณ 4 เดือนนะครับ4 เดือนถ้าถามว่า XH1 เนี่ยจุดเด่นอยู่ที่ไหนจุดเด่นอยู่ที่การคอนโทรลควบคุมตัวกล้องที่ใหญ่ขึ้นทำให้จับถนัดขึ้นแล้วก็ที่สำคัญนะครับระบบลดการสั่นไหวในกล้องที่มีความเยี่ยมยอดมากในการทำงานนะครับแล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะใช้เลนส์ฟูจิทุกตัวเป็นระบบลดการสั่นไหวได้ใครที่รอระบบลดการสั่นไหวที่เซ็นเซอร์ของฟูจิคราวนี้สมหวังแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวโหมดวิดีโอเนี่ยทำงานได้ดีมากภาพวิดีโอของฟูจิเนี่ยคมกริบแล้วก็รายละเอียดดีมากสีแบบคุณสามารถจบหลังกล้องไม่ต้องเกรดได้เลยนะครับแต่ว่าในส่วนของภาพนิ่งเนี่ยก็เนียนขึ้นจากตัว XT2 นะครับสิ่งที่แตกต่างกันก็น่าจะอยู่ที่โหมดสี Eterna ซึ่งมีให้ใช้แล้วก็สามารถดึง Shadow Detail ดึง Dynamic Range ที่ดีขึ้นนะครับสรุปสั้นๆนี่คือเป็นกล้องที่เหนือกว่า XT2 ในทุกๆด้านการควบคุมการสั่นความเร็วในการถ่ายรูปความแม่นยำในการโฟกัสนะฮะการทำงานที่ฉับไวมากขึ้นแม่นยำมากขึ้นมันเป็นกล้องที่ถ้าคุณรู้สึกว่า XT2 ยังขาดไปอีกหน่อยนึงตัวนี้ครับ